أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم يا عليم علمني من علمك ما ترضى به عني ولا تحسني بما تعلم يا حليم خلقني بخلق حليم وحققني بحقق العلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين Kitab Ta'limun Auladขึ้นหัวข้อใหม่ Kayataan bangkit tubuh badan pula kemudian daripada mati บทนี้จะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่ได้ตายลงไปแล้วนะ Tatkala adalah nyawa-nyawa orang-orang yang mati itu di dalam barzakh pada masa yang dikehendaki Allah Ta'ala ในขณะที่มีและวิญญาณของผู้ที่ตายไปแล้วซึ่งที่เมื่อตายไปแล้วนั้นได้ถูกนำไปสู่อาลัมบารซักอยู่ในกุโบร์นั้นpada masa yang dikehendaki Allah Ta'ala เขาจะอยู่ในกุโบร์นั้นช่วงเวลาเท่าที่อัลเลาะห์นั้นได้ทรงกำหนดเอาไว้ dengan diazabkan atau dinikmatkan โดยที่ขณะที่เขาอยู่ในกุโบร์นั้นบางคนก็ถูกลงโทษบางคนก็ได้รับความสุขสบายได้รับนิมัตขณะที่อยู่ในกุโบร์นั้นmaka dikahwinkan nyawa-nyawa itu dengan badan-badan masing-masing pula ดังนั้นนะเมื่อถึงเวลาหนึ่งอัลเลาะห์ก็ได้ให้วิญญาณของแต่ละวิญญาณนั้นได้กะฮ์วินละกะฮ์วินนี่ก็คือมีการจับคู่กับร่างกายของแต่ละคนนั้นอีกครั้งหนึ่งนะtatkala ditiupkan sangkala yang kedua ขณะที่มีการเป่าสังครั้งที่สองเป่าสังครั้งแรกนี่คือทุกชีวิตต้องถูกถอดวิญญาณออกหมดนะพอเป่าสังครั้งที่สองเนี่ยแล้วก็ให้ฟื้นคืนชีพพอเป่าสังครั้งที่สองนี่แหละวิญญาณที่อยู่ในกุโบร์นั้นก็จะจับคู่กับร่างกายก็จะจับคู่กับtubuh badanอีกครั้งหนึ่งนะ inilah dikatakan bangkit อันนี้แหละเรียกว่าเป็นการฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะbacalah firman Allah Ta'ala นะท่านจงอ่านเถิดต่อพระดำรัสของ Allah ที่ว่าthumma innakum yaumal qiyamati tub'atsun artinya kemudian bahwa sungguhnya kamu pada hari kiamat dibangkitkan sekalian kamu แท้ที่จริงแล้วนะตัวท่านนั้นในวันกิยามัตนั้นจะถูกทำให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาทุกคนทั้งหมดทั้งสิ้นถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาทั้งหมดนี่อยู่ในสุเราะห์มุมินูนนะอายะที่16 maka datanglah berpenuh-penuh dan berderu-deru dari kubur masing-masing menuju kepada mahsyar. Maka datanglah berpenuh-penuh ดังนั้นนะเมื่อวิญญาณนั้นได้ถูกทำให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโดยการที่จับคู่กันกับร่างกายก็คือเป็นการฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งนั่นแหละทั้งหมดนั้นก็จะเนืองแน่นไปหมดเลยนะก็คือมีผู้คนฟื้นขึ้นมาจากคือทั้งหมดตั้งแต่มนุษย์คนแรกนั่นแหละนะจนกระทั่งถึงคนสุดท้ายทุกคนต้องฟื้นขึ้นมาเพราะฉะนั้นนะจึงมีมนุษย์เยอะแยะมากมายนะberpenuh-penuh lah นะเนืองแน่นเต็มไปหมดdan berderu-deru และเป็นฝูงชนลักษณะเป็นฝูงชนที่ล้นหลามdari kubur masing-masing ออกมาจากกุโบร์ของแต่ละคนละmenuju kepada mahsyar มุ่งหน้าไปสู่ทุ่งมัชชัรนะpadang mahsyar นะ menuju kepada mahsyar นะ tempat himpun นะซึ่งเป็นสถานที่ของการรวมตัวของ
ของพลโลกทั้งหมดนะdengan hal bertelanjang ในสภาพที่แต่ละคนนั้นนะเปล่าเปลือยนะdan tidak berkasut และก็ไม่ได้สวมรองเท้านะ dan tidak berjawi อีกทั้งนะยังไม่ได้ทำการคลิปนะไม่ได้มาสุยาวีแล้วไม่ได้คลิปปลายประเภทนะมาสุยาวียังไม่ได้มาสุยาวีนะแต่คนที่ไปรวมกันไปในสภาพนั้น kemudian maka didatangkan kain-kain kafan masing-masing หลังจากนั้นก็จึงถูกนำเอาผ้ากฟันคือผ้าห่อศพของแต่ละคนนั่นแหละมาปิดร่างกายของแต่ละคนนะนั้นลักษณะของมนุษย์หลังจากที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วก็ได้เดินทางไปรวมกันที่ทุ่งบาดังมาชาตินะจะอยู่ในสภาพนั้นนะด้านดีสีนี้ณจุดนี้นะคือจุดที่มนุษย์ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วไปรวมกันที่ทุ่งมาชาตินั้นadalah hal susah dan senang itu nah ialah mengikut amalan masing-masing แต่ละคนนั้นบางคนก็มีลักษณะที่มันสภาพที่มันสุดจะลำบากแต่บางคนก็อยู่ในลักษณะที่แสนจะสบายนะ ialah mengikut amalan masing-masing ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับนะสิ่งที่เขาได้กระทำไว้หรือบรรดาการงานอามันทั้งหลายที่เขากระทำไว้ในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่นั่นแหละนะ dan juga mengikut untung lah และเช่นเดียวกันขึ้นอยู่กับโชควาสนาของแต่ละคนนะ bandingan hal itu ialah พวกฮัจญีนะเปรียบสภาพของคนที่มารวมกันที่ทุ่งมาชาร์นั้นก็เปรียบได้กับบรรดาคนที่มาทำฮัจญ์นั่นแหละที่ไปทางอาราฟะห์ที่มารวมกันที่ทุ่งอาราฟะห์นั่นแหละนะสภาพคล้ายๆอย่างนั้นtidak berbaju พวกเขาเหล่านั้นไม่ได้สวมเสื้อนะคนที่ทำฮัจญ์ไม่ได้สวมเสื้อเนาะ tidak bersaraban dan lainnya ไม่ได้สวมหมวกไม่ได้พกสารบัญนะไม่ได้พกสารบัญไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ใส่หมวกอภิยออะไรเนี่ยนะนั่นคือสภาพของคนที่ทุ่งมาชาร์นั้นสภาพของคนที่ทุ่งอาราฟะห์เขาเปรียบเทียบนะว่าทุ่งคนที่ไปทำฮัจญ์ที่ทุ่งอาราฟะห์นั้นนะสภาพจะคล้ายๆกันแหละกับคนที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วก็ไปรวมกันที่ทุ่งมาชาร์นะไม่ได้สวมเสื้อนะไม่ได้พกสารบัญไม่ได้สวมนั่นแหละก็คนที่ไปที่ทุ่งมาชาร์ก็จะมีแต่ผ้ากำฟันนั่นแหละ3 ผืนนะมาห่อหุ้มร่างกายนะmaka senang orang-orang haji yang banyak bekal nah ดังนั้นนะsenang orang-orang haji คนทำฮัจญ์นะบางคนก็มีความสะดวกสบายนะมีความสะดวกสบายอย่างบางอย่างbekalละถ้าหากว่าคนนั้นได้เตรียมเสบียงนะเตรียมเสบียงอะไรไปเยอะนะก็สบายนะ di bawah khaymah yang bersihนะซึ่งได้พักอยู่ใต้เต็นท์นะที่สะอาดละนะนั้นสภาพบางคนเป็นอย่างนั้นด้านซาปามอนอหรือสภาพอื่นๆนะเช่นมีอาหารมีอะไรพร้อมนะนั้นก็ไม่ลำบากถ้าเป็นอย่างนั้นนะด้านสุซอลาorang-orang yang tidak berbekalส่วนคนที่ไม่มีเสบียงก็จะพบกับความยากลำบากนะยากลำบากถ้าหากว่าไม่พกเสบียงไปdi tengah panas ต้องอยู่ท่ามกลางความอากาศที่มันร้อนนี่ก็เปรียบเทียบสภาพคนที่อยู่ที่ทุ่งอาราฟะห์เลยนะด้านดะโกมีความกระหายน้ำนะดาลายย่อและอื่นๆนอกจากที่กล่าวมานี้นะก็คือถ้าหากว่าไม่เตรียมเสบียงไม่เตรียมอะไรไปก็ลำบากไม่มีอาหารจะกินนะต้องร้อนต้องทนร้อนนะไม่มีน้ำจะดื่มนะtetapi susah di padang mahsyar itu masing-masing susah แต่ถ้าว่านะความยากลำบากที่ต้องพบที่ทุ่งมาชาร์นั้นmasing-masing susah แต่ละคนก็ต้องพบกับความยากลำบากของตัวเองนะอันนี้ของตัวใครตัวมันเลยของใครของมันนะที่ทุ่งมาชาร์นั้นถ้าหากว่าไปทำฮัจญ์นี่ทุ่งอาราฟะห์ในบางทีใช่ไหมล่ะไปกับคนอื่นถ้าพอได้อาศัยเขานะไปเป็นหมู่คณะนะanak bini tidak bersekali นะที่ทุ่งมาชาร์นั้นลูกเมียต้องอยู่กันคนละที่นะanak bini
นะสามีภรรยาลูกๆกันก็ต้องแยกย้ายกันอยู่คนละที่dan juga kaum keluarga masing-masing bawa diri lah เช่นเดียวกันเครือญาตินะพ่อแม่ก็ไม่ได้อยู่กับลูกนะบรรดาญาติอะไรก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันล็อกในช่วงทุ่งมาชาร์นั้นแต่ละคนนะบาวะดีรีละต้องพาตัวเองต้องพึ่งพาตัวเองเลยแหละตอนนั้นนะด้านดีซินีละอยู่ก็และณจุดนี้และเช่นกันณทุ่งบรรดามาชาร์นี่นะดีเปรกซอกันสกลอามาลบรรดาอามาลของเขาก็จะถูกสอบสวนแล้วต้องถูกตรวจสอบแล้วนะถูกตรวจสอบอามาลdan juga ditimbangkan dia และเช่นเดียวกันบรรดาอามาลนั้นก็จะถูกชั่งนะจะถูกเอามาชั่งว่าหนักไปทางไหนมากกว่ากันmenanyo oleh Muaz bin Jabal akan Nabi sallallahu alaihi wasallam นี่ท่านซอฮาบะห์นะท่านมูอาซบินญะบัลนี่ท่านก็ได้ถามกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม daripada firman-Nya Ta'ala จากพระดำรัสของอัลเลาะห์ในซูเราะห์ว่ายังไงล่ะว่าจากซูเราะห์นี้จากอายะห์นี้ยามายุนฟะคูฟิสซูริfatatuna afwaja artinya pada hari yang ditiupkan pada sangkala maka datanglah kamu beberapa puak maka berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam จากอายะที่ว่าในวันที่สังได้ถูกเป่านะวันที่ได้เป่าสังแล้วนะ maka datanglah kamu beberapa puak ดังนั้นนะพวกเจ้าก็จะมากันเป็นหมู่นะหลายหมู่หลายกลุ่มนะmaka berkata Nabi นะท่านนบีก็ได้ตอบต่อท่านมูอาซว่า Hei Muaz bertanya engkau akan perkara yang besar ท่านได้ถามถึงสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ maka mengalirlah air matanya ดังนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราก็ท่านก็มีน้ำตาไหลรินออกมาdan sabdanya และท่านนบีก็ได้กล่าวต่อมูอาซว่าdihimpunkan di padang mahsyar 10 bagai daripada umatku จะถูกรวมที่ทุ่งมาชาร์นั้นนะมนุษย์ที่ฟื้นขึ้นมาจากบรรดาอุมัตของนบีมูฮัมมัดนั้นจะถูกมารวมกันที่ทุ่งมาชาร์นี้10 bagai มาในลักษณะของคน10 กลุ่มด้วยกัน10 ประเภทด้วยกันประเภทที่1เป็นยังไงล่ะเดียดาสุรุปอกรอประเภทที่1นี่จะมาในสภาพของการเป็นลิงนะเป็นลิงอันที่2กลุ่มที่2ล่ะเดียดาสุรุปอบาบีกลุ่มที่2นี่จะอยู่ในสภาพของหมูนะเป็นหมูกลุ่มที่3ล่ะdisunjungkan mereka itu kaki-kaki di atas muka นะพวกที่3เนี่ยถูกจับนะก็คือเอาเท้าขึ้นแล้วเอาหน้าถูไถแล้วก็จะลากถูไถไปมาด้วยใบหน้าเนี่ยนะปลายเท้าถูกยกขึ้นนะแล้วก็ลากด้วยใบหน้ามาditarikkan mereka itu dengan hal ditarikkan mereka itu คือพวกนั้นจะถูกลากไปนะถูกจับเท้าลากเอาหน้าลากไปกับพื้นนะกลุ่มประเภทที่4ล่ะดังนั้นฮานบูตอจะมาในสภาพของคนที่ตาบอดนะประเภทที่5ดังนั้นฮานตูลีดันบิซูจะมาในสภาพของคนที่หูหนวกและเป็นใบ้สภาพที่7ล่ะดังนั้นฮานมาโมลิดะterjele lah di atas dada serta mengalir nanah daripada mulut กลุ่มที่7นี่จะมาในสภาพของคนที่เดินในสภาพที่เคี้ยวลิ้นตัวเองนะเคี้ยวกัดลิ้นตัวเองและลิ้นน่ะโผล่ออกมาจนถึงหน้าอกนะลิ้นยาวออกมาจนถึงหน้าอกserta mengalirนะnanah daripada mulut และในปากนั้นก็จะมีน้ำหนองไหลออกมานี่สภาพกลุ่มที่7นะกลุ่มที่8ล่ะdengan hal gunung kaki tangan กลุ่มนี้
กลุ่มนี้จะมาในสภาพของคนที่แขนขาด้วนนะสภาพของคนที่แขนขาด้วนกลุ่มต่อไปจะมาในสภาพdi sula dan diangguk di atas kelompok-kelompok api กลุ่มนี้จะมาในสภาพของคนที่ถูกโยงเอาไว้เหมือนกับคนที่ถูกชักรอกโยงเอาไว้แล้วก็ข้างล่างเนี่ยมีเปลวเพลิงลุกไหม้เผาเขาอยู่นะคือมาในสภาพของคนที่ถูกแขวนเอาไว้เหมือนกับชักรอกให้สูงขึ้นไปแล้วข้างล่างเอาไฟเผากลุ่มต่อไป dengan hal bersangatan busuk daripada bangkai จะมาในสภาพที่ว่าร่างกายของเขาเนี่ยเหม็นมากเหม็นเหมือนกับซากศพเหม็นกับซากสัตว์ตายนะกลุ่มต่อไป dengan hal memakai jubah daripada minyak tanah จะมาในสภาพของคนที่สวมใส่ยูบอนะยูบอสวมใส่เสื้อโต๊บยาวเลยนะแต่เสื้อโต๊บยาวนั้นเนี่ยทำมาจากมิญญาตานเนาะน้ำมันดินนี่เหมือนสภาพเหมือนยางมะตอยสีดำๆที่เขาเตรียมไว้ราบถนนนั่นแหละร้อนนะนั่นปกคลุมร่างกายเขาอยู่มาในสภาพนั้นนะ Adapun yang pertama อันหนึ่งกลุ่มแรกจาก10กลุ่มนี้กลุ่มแรกนี้ที่มาในสภาพของลิงนั่นแหละialah segala orang-orang yang mengacung ก็คือคนที่ได้ใส่ความให้คนทะเลาะกันได้ยุแย่ให้คนทะเลาะกันนั่นแหละนะจะมาในสภาพของลิงdan kepala orang-orang หรือว่าคนที่ว่าจับคนให้มาหัวมาชนกันหรือว่าตรงนี้สำนวนตรงนี้หมายถึงยุให้คนนั้นเกิดการทะเลาะกันนั่นเองนะ dan adapun yang kedua และกลุ่มที่สองที่มาในสภาพของหมูนั้นmaka ialah orang-orang yang memakan suap นะคือคนที่กินสินบนใต้โต๊ะนะ pada menghukumkan bagian-bagian นะในการตัดสินชี้ขาดในเรื่องหุกมต่างๆนะอย่างเช่นคนที่มีหน้าที่ตัดสินในเรื่องหุกมต่างๆในเรื่องหุกมศาสนาอะไรนะเขากลับไปรับสินบนจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพื่อที่จะตัดสินให้เข้าข้างให้ได้ประโยชน์กับอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนั่นแหละนะคนกินสินบนตรงนั้นนะก็จะมาในสภาพของหมูนะ Adapun yang ketiga สภาพของกลุ่มที่3นี่ก็คือคนที่ว่าโดนลากหน้านั้นถูไปกับพื้นนั้นมาก็เยอะแล้วorang-orang yang makan riba นะก็คือคนสภาพของคนที่กินดอกเบี้ยนะคนที่กินดอกเบี้ยนั้นจะออกมาจากกุโบสในลักษณะที่ว่าหน้านั้นจะถูกลากไปกับพื้นนะ Adapun yang keempat นะกลุ่มที่4นะกลุ่มที่4นี่คือกลุ่มที่ว่าอะไรล่ะตาบอดมาด้วยสภาพของคนตาบอดสภาพของคนตาบอดนี้มาก็ialah segala orang-orang yang zalim pada menghukum นะก็คือคนที่อยุติธรรมในการตัดสินหุกมต่างๆนะตัดสินหุกมต่างๆโดยความไม่เป็นธรรมนี้จะมาในสภาพของคนที่ตาบอดAdapun yang kelima สำหรับประเภทที่5นะประเภทที่5นี่ก็คือมาด้วยกับสภาพของคนที่หูหนวกแล้วก็เป็นใบ้นะคนที่หูหนวกแล้วก็เป็นใบ้เนี่ยนะมาก็ialah orang-orang yang berasa heran ตรงนั้น heran นะไม่ใช่ตัวงอนะเป็นตัวนูน heran dan perasan banyak dengan aman kebajikan mereka itu นะกลุ่มคนประเภทที่5นี่ก็คือคนที่มาในสภาพตามาในสภาพหูหนวกแล้วก็ใบ้ด้วยนะหูก็หนวกแล้วก็เป็นใบ้ได้แก่คนที่นะยังบราซอเฮรานนะมีความรู้สึกสาประหลาดใจนะและนะมีความรู้สึกว่าอามานของเขาความดีของเขาที่เขาทำขณะมีชีวิตเนี่ยนะมีมากเหลือเกินมีมากกว่าคนอื่นๆนี่คนที่รู้สึก
สาประหลาดใจต่อความดีของตัวเองรู้สึกว่าตัวเองมีความดีมากเหลือเกินเนี่ยอันนี้จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาในสภาพที่นะหูหนวกแล้วเป็นใบ้นะอาดาโปนยังการนำคนประเภทที่6คนประเภทที่6นี่คือมาในสภาพที่กัดลิ้นตัวเองแล้วก็ลิ้นน่ะห้อยมาจนถึงหน้าอกแล้วก็มีหนองเนี่ยไหลออกมาจากปากกลุ่มประเภทที่6นี้มาก็เยอะละสกลอุลามะyang menyalahi mulut kata dengan buat ก็คือบรรดาอุลามะนะซึ่งนะเขานั้นมุญญาลาฮีซึ่งแต่ขัดแย้งกันระหว่างมูลดนะระหว่างคำพูดของเขานะและดังงานบัวกับการกระทำคือปากเขาพูดอย่างหนึ่งแต่การกระทำอีกอย่างหนึ่งนะปากบอกเขาบอกคนอื่นว่าอย่าทำความชั่วแต่เขานั้นทำความชั่วนั้นเองนะนั้นสภาพของกลุ่มที่6อาดาปนยังกตุโยสภาพของกลุ่มที่7กลุ่มที่7นี่คือมาในสภาพที่ว่าขาด้วนมือด้วนนะขาด้วนมือด้วนมาก็เอียละยังยาเกตีเฮรายิรานซามอสกัมปงก็คือคนที่นะทำให้เกิดความเจ็บช้ำน้ำใจนะต่ออะไรล่ะเพื่อนบ้านนะที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะนี่ชอบยาเกตีคนแล้วนะสภาพกลุ่มที่7อาดาปนยังกะลาปั้นกลุ่มที่8ล่ะกลุ่มที่8นี่ก็คือคนที่มาในสภาพที่ถูกแขวนเอาไว้ถูกโยงเอาไว้แล้วก็ถูกไฟเผาข้างล่างนั้นอันนี้นะมาก็ialah orang-orang yang berahi mengadu orang kepada raja คือคนที่ชอบฟ้องร้องนะฟ้องร้องเรียนต่อหน้าเจ้าเมืองนะฟ้องว่าคนนั้นทำผิดคนนี้ทำผิดนะต่อหน้าเจ้าเมืองแล้วคนนี้จะมาในสภาพของคนที่ถูกแขวนเอาไว้แล้วก็ถูกไฟเผาอยู่ข้างล่างนะอาดาปนยังกะสมิลันนะกลุ่มคนประเภทที่9นะกลุ่มคนประเภทที่9นี่คือคนที่มาในสภาพที่ร่างกายของเขานั้นเหม็นเน่าอย่างกับซากศพซากสัตว์นะคนกลุ่มนี้ได้แก่มาคอยละorang-orang yang menurut keinginan nafsu คือคนที่ชอบปฏิบัติตามอารมณ์ไฟต่ำอารมณ์ใคร่ของตัวเองนั่นแหละอันนี้จะมาในสภาพที่ร่างกายเหม็นเน่าอย่างกับศพเลยdan menegakkan hak Allah Ta'ala และคนกลุ่มนี้นี่นะเขาได้ยับยั้งในส่วนของอัลลอฮ์หมายความว่าคนที่ไม่ยอมออกซะกาตนั่นแหละนะคนที่ปฏิบัติตามความใคร่ตามนับสูและคนที่ไม่ยอมออกซะกาตนี่จะมาในสภาพร่างกายของเขานั้นเหม็นเหมือนศพนะpada harta mereka itu นะในบรรดาทรัพย์สินของเขานะเขาไม่ได้ออกซะกาตนะadapun yang ke-10ประเภทที่10นะมาในสภาพของคนที่ใส่ยูบอนะซึ่งยูบอของเขานั้นนะเป็นน้ำมันดินอันร้อนระอุนะมาก็เยอะละเซกลยังสมบองก็คือบรรดาคนที่นะมีความหยิ่งยโสนะจองหองอวดโตนะนี่จะมาในสภาพนี้dan besoคนที่เป็นนักเลงโตเลยนะวางตัวเป็นนักเลงโตคนอื่นนั่นจะมาในสภาพใส่ยูบอที่ยูบอนั้นทำมาด้วยน้ำมันดินที่มันร้อนเดือดนั่นแหละนะนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกนะขอความครองจากอัลลอฮ์ให้เราพ้นจากสิ่งดังกล่าวนั้นด้วยเถิดนะinilah hal yang berdosa cobalah kita berpikir banyak-banyak อันนี้แหละจะเป็นสภาพของผู้ที่ถูกลงโทษนะที่ถูกฟื้นขึ้นมาจากกุโบร์และหน้าตามอามันของเขานั่นแหละนะเราจะต้องเอามาพิเคราะห์พิจารณาให้ดีเพื่อที่จะให้เรานั้นพ้นจากสภาพดังกล่าว apalah guna kalau lebih di atas dunia dan pada di akhirat jadi begitu นะมันจะมีประโยชน์อะไรกันเล่านะบนดุนยานี้นะถ้าหากว่าเรานั้นมีความอะไรล่ะมีความเป็นคนเด่นคนดังเหนือคนอื่น
Nah, bunda dunia ini dan pada akhirat jadi begituแต่ณอาคิเราะห์เราต้องอยู่ในสภาพการที่กล่าวมาทั้ง10จำพวกนั้นแล้วการที่เรามีเกียรติบนดุนยานี้จะมีค่าอะไรกันเล่าวัลลอฮุอะลัมจบตรงนั้นต่อไป kenyataan hasyar segala mukmin dan kafir ลักษณะของจะอธิบายเกี่ยวกับการไปรวมกันณทุกมัชชัดละนะของคนมุมินและคนกาเฟรนะมีลักษณะการแตกต่างกันยังไงเนาะBerkata Ali karamallahu wajhahu นะท่านซะนีนาอาลีนะได้กล่าวว่านะdia hasyarkan segala mukmin dari kuburนะ kepada mahsyar คนมุมินนั้นน่าจะถูกให้อะไรล่ะเขาเรียกหลังจากที่บังเกิดขึ้นมาจากกุโบร์แล้วจะถูกไล่ต้อนและให้ไปสู่ทุ่งมัชชัดในวันกิยามะฮ์นั้น padahal berkendara di atas binatang-binatang kurban mereka itu ในสภาพที่เขาคนมุมินเหล่านั้นจะได้นั่งบนสัตว์ที่เขานั้นทำกุรบานละสัตว์ที่ทำกุรบานไว้ในขณะที่มีชีวิตนั่นแหละจะเป็นพาหนะให้เขานั่งนะในขณะที่เขาออกมาจากกุโบร์เพื่อจะไปรวมที่ทุ่งมัชชัดนั้นfirman Allah Ta'ala kepada malaikat พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงมีพระดำรัสกับมาลาอิกัตว่าเฮ้มาลาอิกัตกูโอ้มาลาอิกัตของฉัน janganlah kamu halaukan segala hambaku itu ท่านอย่าได้ทำการไล่ต้อนต่อบรรดาบ่าวของฉันนะดังอันฮานบรยาลันกากีในสภาพที่นะเขาเหล่านั้นเนี่ยเดินด้วยเท้านะ tetapi dengan hal berkendara mereka itu di atas kurban แต่ให้พวกเขานั้นได้เดินทางไปโดยที่เขานั้นนั่งบนสัตว์ที่พวกเขานั้นทำกุรบานนะ karena sungguhnya mereka itu telah beribadat เพราะแท้จริงแล้วพวกเขาเหล่านั้นคนมุมินนั้นเขาได้ทำการอิบาดัตไว้นะ dan biasa berkendara di atas dunia และพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยเคยชินกับการที่ได้นั่งไปบนพาหนะในขณะที่เขานั้นอยู่บนดุนยา mula-mulanya ialah sulbi bapak mereka itu แรกเริ่มเดิมทีนั้นพวกเขาได้อาศัยอยู่บนเขาเรียกอะไรกระดูกก้นกบของบิดาเลยนะก่อนที่จะไปผสมในท้องแม่นั้นนะอยู่ที่กระดูกก้นกบของบิดาที่ปลายกระดูกก้นกบนั้นyang keduanya perut ibu ต่อมาเขาก็ได้ไปอาศัยโดยสารที่ไหนล่ะที่ท้องของแม่ของเขานั่นแหละ perut ibu mereka itu นะในขณะที่ตั้งท้องyang ketiga rebo ประการที่3ก็คือเขานั้นหลังจากที่เขาคลอดมาแล้วเขาก็ได้ไปอาศัยนอนอยู่บนตักนะยายตู้บาดอมาโซมยูซูในขณะที่เขาได้กินนมแม่นั้นในขณะที่คลอดมาแล้วในขณะที่นมแม่ก็นอนอาศัยอยู่บนตักของแม่นั้นอย่างอาปัดย่อตะเกาะบาปะมาร์ไกตู้สถานที่ที่4ที่เขาไปขี่นั่นก็คือคอของพ่อของเขาเมื่อเขาโตขึ้นแล้วนะได้ขึ้นขี่คอพ่ออย่างกะลิมอนย่อสถานที่5คือกูดบากอนเฮมาร์ก็คือเขาได้นั่งบนหลังม้าหรือนั่งบนหลังล้อหรือนั่งบนลานะเหาะดารัดนะสำหรับคนที่อยู่บนพื้นแผ่นดินแล้วนะปราหูกาฟันเหาะเหลานะแต่สำหรับคนที่อยู่ในทะเลล่ะเขาก็ได้นั่งเรือนะเรือใหญ่ๆเลยนะยังการนำย่อนะอันที่6ก็คือซาอุดารอมาริกอยตูก็คือเขานั้นได้ขึ้นอาศัยตรงบริเวณต้นคอของพี่น้องของเขาแล้วนะตะเกาะซาอุดารอมาริกอยตูนะtanggung kan kepada kubur ก็คือในขณะที่ถูกแบกไปที่กุโบร์นะนั่นก็ต้องอยู่บนที่อะไรพาหนะอีกคืออยู่บนอะไรแคร่หามไปยังกุโบร์นั้นนะ
karena tanam พื่อที่จะไปฝังนะ Kalau begitu pada ketika bangkit daripada kubur ดังนั้นในขณะที่พวกเขานั้นได้ถูกฟื้นคืนชีพจากกุโบร์นั้น janganlah kamu halak berjalan kaki เจ้าทั้งหลายหมายถึงบรรดามาลาอิกะฮ์เลยนะกามูนั้นอย่าได้ปล่อยปละให้พวกเขาเหล่านั้นให้คนมุมินนั้นได้ต้องเดินเท้าเลยนะ Karena mereka itu tidak kuasa di atasnya เพราะพวกเขาเหล่านั้นนะคนมุมินนั้นไม่มีความสามารถจะเดินด้วยเท้าหรอกนะ Dan hendaklah kamu และพวกเจ้าคามูนี่คือโอ้มาลาอิกะฮ์นั่นแหละนะ sediakan binatang kurban mereka itu จงตระเตรียมนะสัตว์ที่พวกเขาเหล่านั้นได้ทำกุรบานนะไว้นะ dan berkendaraalah mereka itu และให้พวกเขาเหล่านั้นได้นั่งนะเป็นบนหลังของสัตว์ที่เขาได้ทำกุรบานนั้นเพื่อให้มันเป็นพาหนะแก่padang mahsyar เพื่อจะนำพาเขาไปที่padang mahsyar นะsabdanya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam izmu adhayakum fa innaha yaumil qiyamah wadayakum artinya membesarlah kamu akan kurban-kurban kamu maka sungguhnya pada hari kiamat ialah panai-panaikan kamuนะmembesarlah ท่านทั้งหลายจงให้ความยิ่งใหญ่นะอาการkurban-kurban kamu ต่อการทำกุรบานของพวกท่านและนะ maka sungguhnya pada hari kiamat เพราะแท้จริงแล้วในวันกิยามัตนั้นialah นั่นก็คือกุรบันสัตว์กุรบันที่ท่านได้ทำไปนั่นแหละpanai-panaikan kamu มันจะเป็นพาหนะให้กับท่านนั่นเองนะมาก็di sini ตรงนั้นณจุดนี้เรื่องของการทำกุรบานนี้ialah satu pengajaran yang besar เป็นบทเรียนอันยิ่งใหญ่สำหรับเราละนะ kepada segala mukmin สำหรับคนมุมินทั้งหลายyang mempunyai kaluasan harta punya ซึ่งนะเป็นผู้ที่มีทรัพย์สินมีทรัพย์สินเงินทองนะมีทรัพย์สินเงินทองมากนั้นนะtidaklah patut disayang daripada berkurban มันไม่เป็นการสมควรเลยที่เขานั้นจะเสียดายสำหรับการทำกุรบานบางคนขี้เหนียวนะไม่อยากจ่ายเงินไปทำกุรบานนะ dan juga tidak patut dipilih-pilih lembu-lembu kurus umpamanya และไม่เป็นการสมควรอย่างยิ่งในการที่เราจะเลือกเอาวัวที่มันผอมๆมาทำกุรบานนั้น dan sangat patutlah bagi yang berakal menenggahkan yang bodoh-bodoh daripada umpama cakapan mereka itu นะและเป็นการสมควรอย่างยิ่งสำหรับคนที่มีสติปัญญาที่เขานั้นควรจะต้องห้ามปรามคนโง่นะ daripada umpama cakapan คือห้ามปรามจากคนโง่ที่เขาจะพูดนะพูดว่า bila melihatkan umpama lembu saudaranya เมื่อเขาได้ไปเห็นต่อวัวนะที่พี่น้องของเขาเนี่ยจะเอาไปเชือดทำกุรบานนั้นไปพูดว่าsangat kurus lembu engkau ini boleh buat kurban dah เนี่ยวัวของท่านตัวนี้เนี่ยมันผอมโซมากๆนะเหมาะแล้วล่ะที่จะเอาไปทำกุรบานนะคือเพราะว่าที่ความหมายก็คือว่าวัวตัวนี้เนี่ยมันผอมจนไม่มีราคาแล้วล่ะนะจะเอาไปขายก็ไม่ได้ก็เอามาทำกุรบานซะเถอะอย่างเนี้ยเป็นคำพูดของคนโง่ไม่สมควรที่จะพูดนะเพราะฉะนั้นคนที่มีสติปัญญาก็สมควรจะต้องไปห้ามปรามเขาamboi bodohnya yang bercakap-cakap itu โอ้โหมันช่างเป็นความโง่เขลาเสียเหลือเกินสำหรับผู้ที่พูดอย่างนั้น amboi tak musrahnya kepada menuntut kesenangan akhirat มันช่างเป็นความอะไรล่ะไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยต่อการที่เขานั้นนะแสวงหาความสุขสบายในอาคิเราะห์นะ bacalah firman-Nya Ta'ala lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun artinya tidak menyapai kamu akan kebajikan hingga nafkah kamu daripada barang yang kasih kamu
tidak menyampai kamuพวกเจ้าจะไม่ถึงไปหรอกนะซึ่งความดีนั้นพวกท่านหมายถึงว่าท่านนั้นจะได้ไม่ได้รับความดีที่สมบูรณ์หรอกนะakan kebajikanนั้นนะhengo nafkah kamu daripada barang yang kasih kamu จนกว่าพวกท่านนั้นจะทำการบริจาคสิ่งที่ท่านรักนะมันบริจาคจากสิ่งที่ท่านรักนะinilah Han Tuhan membalaskan kepada mukmin อันนี้แหละนะคือการที่คนที่ทำกุรบานนั้นเขาจะได้อาศัยสัตว์ที่เขาทำกุรบานนั้นนั่งเพื่อจะไปยังทุ่งบรรดามาชาตินั้นนะคือสภาพที่นะTuhan membalaskan kepada mukmin คือการตอบแทนของเราต่อคนมุมินนั่นเองyang berkurban ซึ่งที่เขาได้ทำกุรบานนะ Adapun segala orang kafir อันหนึ่งสำหรับคนกาเฟรนะmaka dihalalkan mereka itu พวกเขาจะถูกไล่ต้อนไปยังทุ่งมาชาร์หลังจากฟื้นคืนชีพขึ้นมานั่นนะdengan hal berjalan kaki ในสภาพที่เขาจะต้องเดินเท้าเปล่าdan dengan hal bermacam-macam susah และด้วยกับความยากลำบากต่างๆนานานะวัลลอฮุอะลัมก็คือสภาพของอุมัตนบีนั้นkeadaan panas pada hari kiamatนะครับ